เราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเราเห็นเฮ้ยทำไมเพื่อนเปิดร้านอาหารกันทำแบรนด์เสื้อผ้ากันอะไรต่างๆเห็นใน IG เราก็เลยโอเคงั้นเราลองทำอะไรดูบ้างดีกว่าเอาพูดตรงๆเปิดแหลมเกตมาเพื่ออยากเอารูปลง IG แหลมเกตมันเป็นร้านอาหารชายทะเลเล็กๆอยู่ที่ศรีราชานะครับป๋ากับแม่ทำแล้วพอวันหนึ่งป๋ากับแม่เขาก็เหนื่อยเราเองเป็นเด็กอยู่ที่บ้านเราอยู่ร้านอาหารทุกวันเราเกลียดอะจริงๆนะเราไม่ชอบร้านอาหารเลยเรารู้สึกว่าร้านอาหารดึงเวลาทั้งครอบครัวดึงเวลาส่วนตัวดึงเวลาชีวิตของครอบครัวเราทั้งหมดเลยจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นจากวันที่พี่ตัดสินใจพี่ไปเที่ยวเมืองนอกพี่ไปเจอร้านอาหารไทยร้านหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำปรากเลยเราไปทานข้าวเพื่อน2 คนเราไปกินกัน2 คนเราบอกเพื่อนว่ามื้อนี้เราต้องโดนฟาดไปประมาณ10,000แน่เลยแต่เซอร์ไพรส์มากเลยพอเช็คบิลออกมาแล้วเหลือแค่ 2,000 กว่าบาทเองเราบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอย่างเงี้ยเราก็เลยรีบวิ่งไปหาเจ้าของร้านกันใหญ่เลยเราไปคุยกับเจ้าของร้านเราไปคุยกับเชฟเขาบอกว่านี่คือคำว่า experience คือเขากำลังสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าอยู่ว่านี่ไงบรรยากาศ feeling แล้วทำให้รู้สึกว่ามันแพงแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันเป็นราคา reasonable ราคาที่สมควรที่จะเป็นก็เป็นแหลมเกตอินฟินิตเรามีธีมคอนเซปต์ทุกอย่างร้อยเรียงเป็นเหมือนเธียเตอร์เหมือนโรงละครลูกค้าก่อนเข้ามาต้องโทรไปจองก่อนวันหนึ่งเราเปิด4 รอบก่อนบริการลูกค้าก็ต้องยืนรออยู่ด้านหน้าร้านมีผ้าม่านเปิดแบ่งออกมาเป็นฉากเป็นซีนแล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามามีความสุขกับเราเอนจอยกับอาหารเราในเวลา90 นาทีเราว่าถ้าคนมีความแพชชั่นที่อยากจะมาไม่ต้องติดป้ายก็มาแต่ความแพชชั่นทั้งหมดเนี้ยรวมกลับไปแล้วว่ามันก็ต้องมาอยู่ที่คุณภาพของอาหารด้วย24 เมนูเราอ่ะมันคือตำนานจริงๆอ่ะมันคือเรื่องราวที่ป๋ากับแม่เราทำมาตั้งแต่เรายังเด็กอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพยายามอยากจะถ่ายทอดตัวนี้แหละไอสิ่งที่เราเกลียดตั้งแต่เด็กนั่นแหละถ่ายทอดออกไปยังไงในสิ่งที่เราชอบทุกวันนี้ถ้าจะบอกให้พี่ดัดจริตพูดว่าพี่รักมากเลยกับแหลมเกตคงไม่ใช่มันก็รักเกลียดนั่นแหละพี่ไม่เคยโกหกและไม่เคยดัดจริตกับตัวเองว่าตกลงแล้วมีความสุขในการทำร้านอาหารไม่ใช่ทุกคนต้องมีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งทุกข์แต่เลือกอยู่แค่ว่าวันนี้เราจะอยู่กับสุขหรือเราจะอยู่กับทุกข์